ต่อให้เอาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงทั่วโลกมารวมกันแล้วคูณ2ก็ยังไม่ยาวเท่าของจีนเลยถ้าก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนไปแล้วคราวนี้เรามาพูดถึงระบบการขนส่งรถไฟความเร็วสูงของจีนที่พัฒนาไปไกลมากกันบ้างต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้จีนกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่เชี่ยวชาญที่สุดในการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงหลายประเทศทั่วโลกต่างพึ่งพาจีนในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟของพวกเขาโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงแม้แต่ชื่อเสียงของจีนในด้านนี้ก็เริ่มแซงหน้าประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้บุกเบิกรถไฟความเร็วสูงไปแล้วด้วยแต่ว่าจีนมีเส้นทางยังไงถึงกลายเป็นประเทศที่เชี่ยวชาญขนาดนั้นได้ล่ะแล้วทำไมหลายประเทศถึงไว้วางใจให้จีนสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงของพวกเขาแทนที่จะเลือกประเทศอื่นที่พัฒนาแล้วมากกว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำไมจีนถึงเก่งมากในการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงถ้าเราพูดถึงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงในเอเชียแน่นอนว่าจีนจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนหนึ่งในตัวอย่างก็คือวูชรถไฟความเร็วสูงสายจากจาการ์ตาไปบันดุงในอินโดนีเซียซึ่งก็เป็นผลจากความร่วมมือกับจีนเช่นกันและมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยเพราะจีนมีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลกจนผู้เชี่ยวชาญหลายคนเรียกจีนว่ายักษ์ใหญ่แห่งรางเหล็กแห่งศตวรรษที่21ถึงแม้ว่าระบบรถไฟความเร็วสูงจะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วยรถไฟชินคันเซ็นที่เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 1964 แต่ในปัจจุบันเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงทั้งหมดของญี่ปุ่นนั้นเรียกได้ว่ายังเทียบไม่ได้เลยกับของจีนจนถึงตอนนี้ยังไม่มีประเทศไหนที่สามารถสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงได้มากเท่ากับประเทศจีนเลยตามรายงานของสถาบันวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงาน Environmental and Energy Study Instituteถึงแม้ว่าจีนจะเพิ่งเริ่มสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงของพวกเขาในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาโดยการก่อสร้างครั้งแรกเริ่มต้นในปี 2004 แต่ตอนนี้จีนได้กลายเป็นประเทศที่มีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงยาวที่สุดในโลกไปแล้วและที่น่าทึ่งก็คือต่อให้เอาเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงของทุกประเทศบนโลกมารวมกันก็ยังไม่ยาวเท่ากับเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงของจีนเลยแล้วเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของจีนที่สร้างไปแล้วทั้งหมดมันยาวขนาดไหนกันแน่ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการของรัฐบาลจีนจนถึงสิ้นปี 2024 จีนมีเส้นทางรถไฟรวมทั้งสิ้นยาวประมาณ 162,000 กิโลเมตรซึ่งถ้ารวมทั้งรถไฟทั่วไปและรถไฟความเร็วสูงเข้าด้วยกันจีนจะอยู่ในอันดับที่ 2 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาแต่ถ้าดูเฉพาะเส้นทางรถไฟความเร็วสูงอย่างเดียวจีนอยู่ในอันดับที่ 1 ของโลกด้วยระยะทางกว่า 48,000 กิโลเมตรและยังมีแผนที่จะขยายต่อไปเรื่อยๆจนถึง 60,000 กิโลเมตรภายในปี 2030 ความยาวของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีนนั้นคิดเป็น 70% ของเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงทั้งหมดในโลกเลยนะบ้าไปแล้วใช่ไหมล่ะ 70% อยู่ในจีนส่วนอีก 30% ที่เหลือแบ่งกันไปทั่วทั้งโลกถ้าพูดให้ละเอียดกว่านั้นตามข้อมูลจากสหภาพการรถไฟสากล International Union of Railways จากเส้นทางรถไฟความเร็วสูงทั่วโลกที่มีทั้งหมดประมาณ 68,000 กิโลเมตรนั้น 48,000 กิโลเมตรอยู่ในจีนหรือพูดง่ายๆคือต่อให้เอาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงทั่วโลกมารวมกันแล้วคูณ2ก็ยังไม่ยาวเท่าของจีนเลยแล้วช่องว่างระหว่างประเทศที่มีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงยาวที่สุดอันดับ1กับอันดับ2ก็ต่างกันมหาศาลเลยนะอันดับ1คือจีน 48,000 กิโลเมตรอันดับ2คือสเปน 3,900 กิโลเมตรส่วนอันดับ3คือญี่ปุ่น 2,900 กิโลเมตรเห็นไหมว่าห่างกันเยอะมากแค่เอาความยาวของสเปนคูณ10ก็ยังไม่ถึงของจีนเลยนอกจากความยาวของเส้นทางแล้วสิ่งที่ทำให้จีนถูกมองว่าเชี่ยวชาญในการสร้างรถไฟความเร็วสูงก็คือขนาดของโครงการและความเร็วในการก่อสร้างตามรายงานของเดอะการ์เดียนในปี 2011 จีนสามารถสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ความยาว 1,318 กิโลเมตรได้เสร็จภายในเวลาเพียง 39 เดือนหรือประมาณ 3 ปี 3 เดือนเท่านั้นเองจีนใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 3 ปีเศษในการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ยาวกว่า 1,200 กิโลเมตรถือเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งมากเลยนะเพราะแม้แต่ประเทศตะวันตกที่พัฒนาแล้วก็ยังต้องใช้เวลามากกว่า10 ปีถึงจะสร้างเส้นทางที่มีความยาวเท่ากันได้ขณะที่จีนใช้เวลาแค่3 ปีเท่านั้นและจากข้อมูลที่บันทึกไว้พบว่าคนงานจีนจำนวน 1,500 คนสามารถติดตั้งรางรถไฟได้ยาวถึง 1.5 กิโลเมตรภายในเวลาเพียง8 ชั่วโมงสุดยอดจริงๆนอกจากนี้ต้นทุนการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของจีนก็ถือว่าถูกมากเช่นกันโดยอยู่ที่ประมาณ 17-21 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลเมตรในขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆอย่างญี่ปุ่นหรือประเทศในยุโรปต้องใช้เงินสูงถึง35 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลเมตรหรืออาจมากกว่านั้นด้วยซ้ำเห็นได้ชัดเลยว่าต่างกันเยอะมากเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวถึงแม้ว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้จะยาวมากอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วมันยังไม่ใช่เส้นทางที่ยาวที่สุดของจีนเส้นทางที่ยาวที่สุดคือปักกิ่งกวางโจวซึ่งมีความยาวเกือบ 2,300 กิโลเมตรถ้าเราลองวัดเป็นเส้นตรงดูระยะทางจากจาการ์ตาไปพัทยาในประเทศไทยยังใกล้กว่านี้อีกนะและระยะทางที่ยาวนับพันกิโลเมตรแบบนั้นจีนสามารถทำให้เดินทางได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองสุดยอดจริงๆเลยใช่ไหมล่ะประเทศจีน
ที่น่าทึ่งและน่าขนลุกกว่านั้นก็คือตามรายงานของ Visual Capitalist รถไฟความเร็วสูงที่มีความเร็วในการให้บริการสูงที่สุดในโลก3อันดับแรกล้วนเป็นรถไฟที่ผลิตโดยจีนและวิ่งอยู่ในประเทศจีนทั้งหมดอันดับ1คือรถไฟเซี่ยงไฮ้แมกเลฟช่างไห่แมกเลวที่สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วปกติ460กิโลเมตรต่อชั่วโมงและความเร็วสูงสุดถึง501กิโลเมตรต่อชั่วโมงและในตอนนี้ China Aerospace and Industry Corporation เคอร์ซิก็กำลังพัฒนารถไฟไฮเปอร์ลูปรุ่นใหม่ชื่อว่าเวยซึ่งมีความเร็วในการเดินทางปกติอยู่ที่623กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากเลยใช่ไหมล่ะรถไฟเทเวชชิ้นนี้ได้ผ่านการทดสอบการปล่อยตัวสำเร็จแล้วและมีแผนจะเริ่มให้บริการจริงในปี 2035 ด้วยความสามารถอันโดดเด่นของจีนในด้านเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงแบบนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่จีนได้รับฉายาว่ามหาอำนาจแห่งรางเหล็กแห่งศตวรรษที่ 21อะไรที่ทำให้การก่อสร้างของจีนมีประสิทธิภาพได้ขนาดนั้นกันนะคำตอบก็คือเป็นเพราะการผสมผสานของหลายปัจจัยทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจเทคโนโลยีสังคมไปจนถึงวัฒนธรรมการทำงานของจีนที่ล้วนเอื้อต่อการพัฒนาเรามาแยกดูทีละข้อกันเลยข้อแรกปัจจัยทางการเมืองในประเทศที่มีระบบการปกครองแบบรวมศูนย์อย่างจีนรัฐบาลกลางมีอำนาจควบคุมอย่างมากในเรื่องที่ดินการเงินการออกใบอนุญาตและการดำเนินโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ทุกโครงการจึงถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ระดับชาติระยะยาวเพื่อผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจความมั่นคงทางสังคมและเป็นสัญลักษณ์ของชาตินิยมจีนเพราะว่ารัฐบาลกลางของจีนเป็นผู้ควบคุมหลักทำให้ขั้นตอนการขออนุญาตที่ในประเทศอื่นอาจใช้เวลาหลายปีนั้นสามารถดำเนินการเสร็จได้ภายในไม่กี่เดือนเท่านั้นในจีนนอกจากนี้เนื่องจากเงินทุนส่วนใหญ่ของโครงการมาจากรัฐบาลกลางทำให้รัฐบาลท้องถิ่นไม่ต้องรับภาระทางการเงินมากนักในการดำเนินการก่อสร้างโครงการเหล่านี้ปัจจัยที่2ขนาดทางเศรษฐกิจที่มหาศาล Economies of Scale ตามรายงานของ Global Construction Review ขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ของจีนทำให้ต้นทุนการก่อสร้างในประเทศนั้นถูกกว่ามากไม่ว่าจะเป็นในด้านแรงงานการผลิตวัสดุก่อสร้างการดำเนินงานก่อสร้างไปจนถึงจำนวนผู้ใช้งานทั้งหมดนี้ช่วยให้เงินทุนที่ใช้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะเมื่อปริมาณโครงการมีขนาดใหญ่มากขึ้นต้นทุนการผลิตต่อกิโลเมตรก็สามารถลดลงได้อย่างมหาศาลยิ่งไปกว่านั้นแทบจะทุกชิ้นส่วนของระบบรถไฟในประเทศจีนผลิตขึ้นภายในประเทศเองทั้งหมดไม่จำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบอย่างเหล็กโรงงานผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าไปจนถึงงานวิจัยทางเทคโนโลยีทุกขั้นตอนล้วนทำโดยคนจีนเองทั้งหมดนอกจากนี้ผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆก็ยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยนะรัฐบาลจีนไม่ลังเลที่จะให้เงินอุดหนุนการลงทุนโดยตรงหรือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตในประเทศผลลัพธ์ก็คือทุกฝ่ายสามารถเติบโตไปด้วยกันได้และต้นทุนการผลิตก็ถูกลงมากแถมด้วยจำนวนประชากรที่มหาศาลของจีนทำให้ค่าแรงงานถูกกว่าหลายประเทศอื่นๆซึ่งยิ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตลงไปอีกฟังแล้วเริ่มรู้สึกอิจฉาวิสัยทัศน์ของพวกเขาขึ้นมานิดๆเลยใช่ไหมล่ะปัจจัยที่3ปัจจัยทางสังคมวัฒนธรรมและความต้องการของประชาชนนอกจากทรัพยากรที่มีพร้อมแล้วรถไฟความเร็วสูงในจีนยังเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการจริงๆเนื่องจากอัตราการเคลื่อนย้ายและการขยายตัวของเมืองที่สูงมากชาวจีนจำนวนมากจากพื้นที่ต่างจังหวัดต้องเดินทางเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่เพราะมีโอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าตามบทความใน State Journal Publication ปี 2024 ระบุว่า 66% ของประชากรจีนและ 51% ของมูลค่า GDP ทั้งประเทศมาจากพื้นที่ที่อยู่ในรัศมี 50 กิโลเมตรตามแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศลองจินตนาการดูสิแค่พื้นที่ 13% ของแผ่นดินจีนที่มีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงผ่านกลับสร้างรายได้ถึง 51% ของ GDP ประเทศจีนพูดได้เลยว่ารถไฟความเร็วสูงนี่แหละคือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจจีนจริงๆด้วยระบบรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อถึงกันอย่างรวดเร็วทำให้คนทำงานไม่จำเป็นต้องลำบากหาที่พักในเมืองใหญ่ที่ทั้งแออัดและค่าเช่าราคาแพงอีกต่อไปพวกเขาสามารถอาศัยอยู่ในบ้านของตัวเองในต่างจังหวัดแต่เดินทางมาทำงานในเมืองใหญ่ได้อย่างสะดวกแค่ขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปกลับทุกวันก็จบเลยและที่น่าประทับใจคือปัจจัยทางสังคมและวัฒนธรรมนี้ไม่ได้มีผลแค่กับผู้ใช้รถไฟเท่านั้นแต่ยังรวมถึงคนทำงานในโครงการด้วยความรู้สึกชาตินิยมที่เข้มแข็งและจิตสำนึกในการทำงานที่ดีทำให้แรงงานจีนมีแรงจูงใจมากขึ้นเพราะพวกเขารู้ว่างานที่ทำอยู่นั้นจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติหนึ่งในเป้าหมายของการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็คือการทำให้เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในชาติเพื่อให้ประชาชนรู้สึกภูมิใจในประเทศของตนเองมากขึ้นและสุดท้ายปัจจัยทั้งหมดนี้แหละที่ทำให้จีนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกในการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงดังนั้นด้วยการวางแผนที่รอบคอบทรัพยากรธรรมชาติและแรงงานมหาศาลรวมถึงเจตจำนงทางการเมืองที่เข้มแข็งจีนจึงสามารถสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงขนาดมหึมาได้ภายในเวลาเพียง2 ทศวรรษเท่านั้นสุดยอดจริงๆแต่ถึงแม้จะมีข้อดีและประโยชน์มากมายแต่อีกด้านหนึ่งก็ยังมีข้อเสียอยู่เช่นกันในด้านบวกนั้นแน่นอนว่าจีนสามารถเชื่อมต่อเมืองและภูมิภาคต่างๆเข้าด้วยกันได้อย่างรวดเร็วมากตามรายงานของธนาคารโลก World Bank การลงทุนและการท่องเที่ยวในหลายเมืองของจีนก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์มวลรวมในระดับภูมิภาค GRDP
ของเมืองเล็กๆที่อยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงยังเพิ่มขึ้นถึง 3% ภายในเวลาเพียง 3 ปีแรกหลังจากเปิดใช้เส้นทางนอกจากนี้จีนยังได้ส่งออกเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงไปยังต่างประเทศด้วยหนึ่งในนั้นก็คือโครงการวูดสายจาการ์ตาบันดุงความสำเร็จนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative BRIที่มีเป้าหมายเพื่อขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนในระดับโลกอย่างไรก็ตามโครงการริเริ่มของจีนนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยเนื่องจากมีข้อกล่าวหาว่าอาจทำให้หลายประเทศตกอยู่ในกับดักหนี้สินที่สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจของพวกเขาเองอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์และสร้างความขัดแย้งก็คือการย้ายถิ่นฐานของประชาชนโดยการบังคับในพื้นที่ที่จะมีการก่อสร้างทางรถไฟตามรายงานของ The Epoch Times เพื่อเคลียร์พื้นที่ก่อสร้างจากเขตที่อยู่อาศัยชาวบ้านนับพันคนถูกบังคับให้ย้ายออกโดยได้รับค่าชดเชยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนอกจากนี้ในบางพื้นที่กระบวนการก่อสร้างยังต้องตัดป่าออกจำนวนมากซึ่งไม่ว่าจะอย่างไรก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สุดท้ายระบบรถไฟความเร็วสูงของจีนก็ถูกมองว่ามีขนาดใหญ่เกินไปแต่ไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพตามการศึกษาของสถาบันวิทยาศาสตร์สังคมแห่งประเทศจีน Chinese Academy of Social Sciences พบว่าประมาณ 30% ของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงในจีนมีการใช้งานต่ำกว่าศักยภาพที่ควรจะเป็นมีหลายเส้นทางที่ผู้โดยสารน้อยเพราะในบางพื้นที่ราคาตั๋วรถไฟความเร็วสูงแพงเกินไปสำหรับประชาชนส่งผลให้รถไฟหลายขบวนวิ่งโดยที่เกือบไม่มีผู้โดยสารและกลายเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามความสำเร็จของจีนในการสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังและศักยภาพของประเทศจริงๆพวกเขาเก่งมากในการบริหารจัดการโครงการก่อสร้างและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีประเทศไหนสามารถเทียบได้เลยแล้วพวกคุณล่ะคิดว่ายังไงการพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของจีนนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์จริงๆหรือแค่สร้างไว้เพื่อโชว์ศักยภาพเฉยๆกันแน่เพราะในความเป็นจริงก็มีหลายเส้นทางที่คนใช้น้อยเหมือนกันนะลองคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ข้างล่างหน่อยสิจบแล้วสำหรับการพูดคุยเรื่องทำไมจีนถึงเก่งมากในการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงและจากที่เห็นก็ชัดเลยว่าทุกอย่างนั้นทำงานสอดประสานกันหมดทั้งประชาชนโครงการต่างๆและรัฐบาลเรียกได้ว่าทุกฝ่ายก้าวไปข้างหน้าด้วยกันจริงๆ